วิดีโอเฉยสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นทริปที่2ของเรานะคะเรามาเที่ยวที่น้ำตกหินสะพัดให้ดูบรรยากาศข้างนอกอ้าวเหรอน้ำตกเหวนรกสวยมากเลยนะคะ อันนี้เรายังเดินไปไม่ถึงน้ำตกแต่ก็จะเห็นเป็นลำธารไกด์ของเราเหมือนเดิมค่ะคุณทรงพลเราก็มาครั้งนี้ครั้งที่2ในการมาเขาใหญ่นะคะก็ขึ้นปีใหม่ทั้งทีนะคะปี62ขึ้นปีใหม่ปี62ก็หาสิ่งใหม่ๆใส่ตัวเองนะคะก็มาสูดบรรยากาศโอโซนที่นี่อีกครั้งหนึ่งสวยค่ะยังเดินไปไม่ถึงเหนื่อยแล้วยังหาทางลงน้ำตกไม่เจอเดินมาตั้งไกลยังไม่ถึงไหนเลยตามสะพานละเดินมาเจออีกสะพานนะคะยังไม่ได้เพื่อนเรียกยังไม่ถึงไหนเลยบรรยากาศที่นี่เป็นป่าดิบชื้นนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวก็ถ้าเป็นต่างประเทศก็ฤดูเบญจกิจเริ่มจะร้อนแล้วเดินมาได้สักพักหนึ่งเริ่มจะร้อนแล้วไขมันเริ่มละลายแล้วเดี๋ยวถึงน้ำตกเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะโอ้200 ขั้นน้ำตกเหวนรกนรกจริงๆขาสั่นนะคะตอนกดสูงบันไดมันเล็กอ่ะใช่ถือถ้าพี่โบสดมาคุณหายท้องเลยตายแล้วเขาห้ามลงเล่นใช่ไหมเราถึงแล้วน้ำตกพักนะคะ เ
สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ น้ำตกสวยค่ะ